วันหนึ่งคืนหนึ่งเราก็บริโภค2 หน 3 หนพอต่อไปมันก็หายหิวง่วงนอนก็หายไปหมดอะไรก็หายหมดอันตรธานไปหมดท่านี้ก็เป็นวิปัสสนาล้วนไปไหนก็สบายไม่ต้องมานั่งวิตกวิจารไม่ต้องมาเจ็บปวดตรงโน้นตรงนี้ เห็นการเกิดดับหมดรอบข้างแล้วก็เห็นทิพย์เห็นสัมภเวสีแต่ต้องให้เห็นเราเห็นเน่าก่อนนะเห็นกายเน่าเราก่อนต้องได้สักกายทิฏฐิก่อนถึงจะเห็นไม่งั้นก็ไม่เห็นก็เหมือนกันเราอยู่อย่างนี้ก็เหมือนกันพะเนี้ยแต่จิตสงบนี่มันไม่รู้จะบอกยังไงนะไม่มีสังขารเข้ามาปรุงแต่งมันสงบคำว่าสงบนี่ไม่มีอะไรเย็นสังขารไม่ต้องมานั่งคิดไอ้โน่นคิดไอ้นี่ทำไอ้โน่นทำไอ้นี่ไม่ต้องคิดเลยอยู่เฉยนิ่งก็เป็นวิปัสสนาล้วนๆเราจะเดินไปไหนเราเดินบนอัฏฐะแล้วรอบกายที่เราเห็นเนี่ยเป็นพยัญชนะแต่มันเป็นอันเดียวกันเป็นวัตถุเป็นมงคลแต่เอาไปไม่ได้เลยสักเท่าขี้เล็บเอาไปไม่ได้ต้องอยู่บนโลกนี้ทั้งหมดถ้ารู้อย่างนี้แล้วตัณหาจะไปเกาะตรงไหนจะไปรักอะไรจะไปชังอะไรไม่ต้องไปรักไปชังอะไรทั้งหมดก็จบเนี่ยแต่ต้องให้ญาณเกิดนี่รู้ตามสัญญาอย่างนี้ก่อนแล้วมรรคญาณเกิดก็ตอนนี้ก็มีจารุเปกขาญาณมากันสังขารไม่ให้เข้ามาปรุงแต่งก็สบายสังขารไม่เข้ามาปรุงแต่งนี่มันสบายนักหนาเลยไม่มีบางช่างยุไม่มีใครมาช่างยุแย่มันเย็นสบายอยากรู้ค่อยรู้ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้การที่เราเกิดมาต้องมาเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะว่ากรรมของเราไปโทษใครไม่ได้เราทำไว้ยังไงมันก็มาให้ผลอย่างนั้นแหละแต่ที่เราอยู่ในฐานะนี้เรียกว่าโชคดีเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้พบคำสอนได้ปฏิบัติก็เป็นอันว่าหายากที่จะได้เจออย่างนี้แล้วมีสงฆ์สาวกผู้รู้ชี้แนะแนวทางให้ก็เรียกว่าดีที่สุดแล้ว ไปคิดอย่างอื่นก็โง่ทั้งนั้นไปรักอะไรก็โง่ทั้งนั้นของในโลกนี้เขาอยู่อย่างเงี้ยใครผลดีก็เป็นคนรวยแต่มาตายแล้วก็ไม่มีอะไรเขาประจำอยู่อย่างเงี้ยแล้วที่เกิดมานี่ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้ามาสร้างพระบารมีอนุเคราะห์สัตว์ที่ชมพูทวีปนี่แล้วเราก็เป็นสาวกก็มาเหมือนกัน ต่อไปก็ติยะเมตไตรอีกองค์ก็จบหมดแล้วตอนนี้จบหมดแล้วใครที่มีอุปนิสัยได้ทำตรงนี้ทำให้หลุดพ้นตรงนี้ก็ทันติยะเมตไตร ถ้าได้ญาณตรงนี้ก็ตอนพระธาตุนิพพานพระเจ้าพระธาตุทุกสารทิศมารวมกันที่ต้นสรีมหาโพธิ์แล้วเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรม7 วันปุถุชนไม่เห็นไม่รู้หลุดพ้นหมดที่มรรคผล มันเหนื่อยหน่ายคลายวางต้องพิจารณาตัวเราเนี่ยมันมีทวารทั้ง9แล้วก็เป็นของสกปรกทั้งหมดเลยทั้ง9มันมีอะไรขี้ตาขี้หูขี้มูกขี้ฟันขี้ไม่มีอะไรที่เขาไม่เรียกขี้ทั้งตัวแหละแล้วมันก็จะเห็นนะโอ้เราอยู่กับมหาภูตรูปแท้ๆเลยดินน้ำลมไฟถ้าหมดลมนี่กายเขาเน้นอยู่เงี้ยเน้นให้ญาณเกิดให้ได้จะไปเอาอย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรที่จะเห็นทุกข์เราไปยึดอะไรมันก็โง่ไปติดอะไรก็โง่ไม่เอาอะไรทั้งหมดเพราะว่าความจริงที่มันไม่จริงถ้าจริงๆคือความว่างนั่นนะไอ้โน่นไอ้นี่เป็นพยัญชนะเขาเรียกชื่อมัน
แต่พอรวมเข้าไปในปากแล้วเป็นอัฐะไหลออกมาเป็นอัฐะดินก้อนเดียวเหมือนกันหมดไม่มีพอได้ตรงนี้มันได้สกายทิฏฐิอันนี้ความสงสัยก็หายตัณหาก็ไม่มีที่เกาะเจริญยิ่งขึ้นไปไม่มีคนนั้นคนนี้ไม่มีผู้หญิงผู้ชายไม่มีเป็นมหาพุทธรูปเขาเน่าทั้งตัวของโสโครกพอได้ตรงนี้ก็นี้ก็เป็นทิพย์แล้วเห็นทิพย์แล้วตอนนี้เป็นวิปัสสนาขันธ์ห้าก็หายไปเรื่อยมากระทบเป็นรูปเพื่อรู้เป็นนามไม่ต้องมานั่งวิตกวิจารณ์ของในโลกเนี่ยเราอยากได้อะไรนะเป็นภาระทั้งหมดเลยได้มาเป็นภาระเรามีอยู่4อย่างที่เราต้องใช้ประจำคือเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอาหารการกินที่อยู่อาศัยเอา4อย่างนี่พอแล้วอย่างอื่นไม่เอาแล้วอยู่อย่างเงี้ยดูดิเนี่ยเข้ามาถวายเป็นล้านเมื่อเช้านี่16หมื่นแล้วเอาไปไหนไปไหนแล้วเราเอาไปแล้วไปทำอะไรลองไปซื้อรถตะคันเนี่ยภาระแล้วเอาสร้างอะไรเดี๋ยวแยกก็บริจาคไปได้อานิสงส์มากอย่างซื้อเครื่องเอ็กซเรย์นะโอ้โหไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะแล้วคนที่ก็จะมาทำบุญเป็นล้านเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆหรอกแล้วเราจะบริจาคเป็นล้านก็ไม่ใช่ของเราเราทำความดีอย่างเดียวน้ำพักน้ำแรงที่ทำความดีรับใช้พุทธเจ้าคำจุนพระศาสนาอันนี้ไม่ธรรมดาเป็นผู้อนุโมทนาแทนพุทธเจ้าทำให้เขาก็ดีแต่ถ้ายานไม่เกิดมันก็ได้แต่พูดทำไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องยานเกิดถ้ายานเกิดแล้วมันอธิษฐานสมความปรารถนาหมดแต่เอามัชฌิมาปฏิปทาพ่อเหมาะพอควรไม่ตึงไม่หย่อนยานไม่เกิดมีทั้ง20 ล้านก็ว่าแย่แล้วโลภแล้วถ้ายานเกิดไม่มีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นภาระหาทางบริจาคให้เขาไปหมดเรื่องแล้วใจเย็นสบายสุขวิโมกขเพโทสวาขาโตเป็นอากาลิโกท่านจงมาดูเธอบ้ายมา ใครก็แล้วแต่ต้องถึงทั้งหมดไม่มีที่ไม่ถึงไม่มีเป็นมนุษย์แล้วถึงหมดแต่ถึงแล้วบุญเก่าปรารถนาอะไรมันก็ส่งผลมาถ้ากรรมอะไรมันก็มาตัดผลเป็นของธรรมดาต้องใช้นี่กรรมจนหมดละเอียดตอนนี้ก็มีแต่ผลอย่างเดียวผลก็ให้ก็ให้ไม่ได้เอาไปไหนเน้นไปให้เหนื่อยเลยเนี่ยเหนื่อยหน่ายมันเหนื่อยหน่ายคลายวางหมดเบื่อไม่เห็นมีอะไรก็ไม่มีแล้วโผล่ขึ้นมาตอนนี้ก็เห็นการเกิดดับรูปธรรมทั้งหลายเกิดดับทั้งภายนอกภายในต้นไม้ต้นหญ้าดับทั้งนั้นอะไรดับทั้งนั้นสิ่งก่อสร้างก็ดับทั้งนั้นอยู่ไม่ได้ถึงการเวลาดับหมดก็จิตก็ผ่องใสอารมณ์ต่างๆก็ไม่ติดต้องกระทบก็ดับหมดอะไรดับน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเนี่ยใสโกรธปั๊บละคุณทันทีเลยราคะก็คุณกำหนัดยินดีในการมาคุณต้องพิจารณาอสุภะให้มากๆอสุภะไม่ว่าอะไรคนต่อไปไม่ได้ดูแล้วไม่เห็นแล้วบางวันหัวเขียวเพราะไม่มีศพจะเกิดบางวันจะไม่เกิดเพราะเขาจะต้องไข่ใส่ในศพแล้วจึงจะเกิดเป็นหนอนลงดินลอกคราบมีปีกบอกบินเหมือนแมงทับเหมือนจักรจั่นเหมือนกันหมดพวกนี้ไข่แล้วลงไปที่ดินแต่บางวันต้องไข่ในซากศพลูกเขาจึงจะกินศพนั่นแล้วออกบินหายไปเรื่อยไม่มีแล้วของเก่าๆหายไปอีกาก็จะไม่มีแล้วมันอยู่ก่อนมันได้กินศพกินอะไรกินอะไรทีนี้จะไปหาอะไรหมาก็ไม่ค่อยมีตายแล้ว
การเวลาเปลี่ยนไปสมัยเปลี่ยนไปปฏิบัติลำบากเข้าเรื่อยเพราะว่าทางโลกมันคุมหมดเทคโนโลยีคุมหมดโทรศัพท์มือถือเนี่ยอาวุธทั้งนั้นเลยพระเจ้าบอกว่าอาวุธอยู่ในมือทุกคนพอถึงโลกจะวิบัติเดี๋ยวพอถึงเนี่ยอายุของคนเนี่ย3 ปีแต่งงานแล้ว10 กว่าปีแก่ตายแล้วคลอดลงไปผู้ดีก็อยู่ตามป่าตามเขาอย่างกับพวกเรานี้ขี้คลอกก็อยู่ในบ้านในเมืองเต็มไปหมดแล้วอาวุธก็ถึงมือใครมีของอะไรมีเงินมีทองเพราะเห็นมันก็บอกต่อกันไปแล้วก็ดักนี่เอาของเมาเต็มหมด7 วันนะลบกันตายหมดเลยนี่ผู้ดีจะออกพอผู้ดีออกมาก็ลูกของคน10 ปีเป็น20เป็น40เป็น60เป็น80เป็น100ถึง80,000 ปีระยะไม่ตายหมดไม่ได้เกิดแล้วไม่ตายพอเกิดโลภก็เหลือ40,000 ปีเนี่ยแล้วก็พี่ชายมาตัดทีนี้ยกกระบะหมดแค่นี้ก็เห็นแล้วอายุเรานี่ก็เห็นแล้วเมื่อก่อนเด็กนักเรียนไม่ใช่อย่างนี้ทีตัวใหญ่นั่นแหละเดี๋ยวนี้ตัวเล็กๆหมดแล้วเอาภาระ4 อย่างก็พอแล้วอยู่งี้พอแล้วเครื่องนุ่งห่ม2 ชุดก็พอแล้วอาหารการกินเหลือเฟือไม่ต้องห่วงถวายทีละล้านจะกินกันไปหมดเลยปียังไม่หมดเลยอีกกินไปก็ไหลมาไหลออกไหลไปไหลมาไหลเข้าไหลออกอย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิปทามัชฌิมาไม่เดือดร้อนแม้แต่นิดเดียวขยันทำหน่อยเช้าเราต้องดูวันอย่างกับวันยังเช้าวันนี้มันเป็นวันพระราคานี่ไม่ต้องทำมากหรอกทำนิดเดียวก็พอแล้วตักไม่ไหวโทรเป็น100แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ต้องดูก็ได้เป็นของอัศจรรย์ทั้งนั้นแหละที่เราจะไปพระนิพพานเนี่ยไม่ใช่ของที่ไม่อัศจรรย์อย่างวันนี้เขาเรียกวันมาฆะพระเจ้าไม่ต้องนัดหมายสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมกันที่ป่าไผ่เวฬุวันแล้วพระสารีบุตรก็สำเร็จพระอรหันต์วันนี้แหละตอนใกล้ๆเที่ยงแล้วก็ลงจากยอดเขาแค่จะกูดแล้วก็มาป่าไผ่ที่ทำสุกรขาตาที่ไปถ่ายรูปมันเนี่ยพระสารีบุตรสำเร็จดังนั้นเนี่ยฟังพระเจ้าแสดงให้ทีนะขะปริภาชกฟังเรื่องเวทนา3สุขมันเกิดขึ้นมาทุกข์มันลงไปนอนข้างๆเนี่ยพอทุกข์มาไอ้สุขมันก็ลงไปนอนข้างๆมันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาสำเร็จพระอรหันต์ตอนใกล้ๆเที่ยงแล้วก็ลงจากเขา มาโอวาทพระปฏิโมกข์ถึงทุกคนหูต้องเป็นทิพย์ตาต้องเป็นทิพย์เป็นทิพย์หมดแหละพอถึงข้ามไปกลายเป็นสักขีก็เริ่มจะรู้แล้วมีญาณแล้วแต่เป็นโลกิยะอย่างก่อนนั้นพระเทวทัตนะเหาะได้แล้วนะโลกิยะเหาะเอางู1,000 ตัวแล้วไปทรมานอาชาติศัตรูให้ศรัทธาบอกอาชาติศัตรูให้ฆ่าพระเจ้าพิมพิสารซะแล้วเขาจะฆ่าพระพุทธเจ้าเขาจะเป็นพุทธเจ้าเลยกิ่งหินทับพระเจ้าเอาเท้ารับไว้ห่อเลือดเลยเหาะไม่ได้เลยแต่พระเจ้าอาชาติศัตรูพระเจ้าอโหสิให้ที่ปล่อยช้างนาลาคีลิงให้นายขมังธนูมายิงอโหสิที่เขาตกนรกไปกระดุมพีเพราะกรีดเท้าพระเจ้าพิมพิสารเจ้า
บิดาโดยตกนรก ปีตุฆาตมาตุฆาตยุสงให้แตกกันอุตริบทกุลวิเศษที่ไม่มีในตนพวกนี้ไม่ได้เสียหาย ยังไงก็ต้องได้นิดหน่อยก็ต้องได้กลางคืนขี้เกียจพิจารณาก็ดูลมหายใจเข้าออกดูมันไปตามยาวบ้างสั้นบ้างดูที่จะหลับไปเมื่อไหร่ถ้าได้อัศสะแล้วก็ตื่นเลยอะไม่หายใจไม่ตายหายใจละแต่หายใจเหมือนยังมีไฟและขี้เถ้ามันกลบไม่เห็นไฟนอกจากลมกระพือเวทนามาเห็นไฟแดงที่เรารู้แล้วให้ผู้อื่นรู้บ้างแผ่ให้ใจกว้างอยู่อย่างนี้